อ้ยโหป้าเซียข้าวโพดเยอะขนาดนี้แบกกัน3 วันจะหมดไหมเนี่ย ไม่ถึง3 วันหรอกก็เรามีพี่หรือสุดแก่งมาด้วยนี่นะพี่หรือพี่หรือจ๋าพี่ช่วยขนกองนี้กลับไปหมดวันนี้นะสัญญาที่ให้ไว้เมื่อกี้น้องจะแถมให้อีก1 รอบเลยณหมู่บ้านแห่งหนึ่งป้าเสียและไหมหัว2 สาวสวยประจำหมู่บ้านทั้ง2เป็นลูกพี่ลูกน้องและเป็นเพื่อนซีกันไปไหนมาไหนมักจะไปด้วยกันตลอดป้าเสียข้าขี้เกียจไปแบกข้าวโพดจังไร่ก็อยู่ตั้งไกลแบกกลับมาหมดมีหวังข้างหลังหักแน่ๆจะบ่นไปทำไมก็ใครใช้ให้เจ้ากับข้าเกิดมาสวยแต่จนกันล่ะรีบไปกันเถอะเดี๋ยวฟ้าจะมืดเอาทันใดนั้นสาวทั้ง2ก็หันไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นใบ้พูดไม่ได้มาตั้งแต่เกิดชาวบ้านมักจะเรียกเขาว่าลือใบ้เขากำลังเดินแบกท่อนซุงใหญ่มหึมาสวนทางมาเฮ้ยป้าเสียเจ้าดูนั่นไอ้หลือใบ้นี่หูกล้ามเป็นมัดๆเลยเจ้ากับข้าสบายแล้วเหรองานนี้ฮะสบายยังไงล่ะเจ้าจะทำยังไงป้าเสียไม่ต้องห่วงงานถนัดข้าเลยคอยดูนะอ๋อพี่หรือจ๋าวันนี้พี่ว่างไหมเอ่ยหรือใบ้ทำหน้างงชี้ที่ตัวเองใช่พวกข้ากำลังจะไปแบกข้าวโพดกันแต่ว่ามันไกลนะพี่หรือสุดหล่อท่านไปช่วยพวกข้าหน่อยได้หรือไม่นะไปช่วยพวกข้าเถอะนะเดี๋ยวช่วยเสร็จเรา2 คนจะให้รางวัลพี่น้องจะยอมตามใจพี่หรือทุกอย่างเลยใช่ป้าเสียเขาแอบชอบพี่มานานแล้วนะเขาแค่อายไม่กล้าบอกนะปังพี่หรือไม่อยากได้รางวัลจริงๆหรอมาไปช่วยพวกข้านะเดี๋ยวพวกข้าจะให้รางวัลพี่หรือเองป้าเสียพูดพร้อมกับยื่นมือค่อยๆถกกระโปรงขึ้นทีละนิดเผยให้เห็นขาขาวเนียนหากพี่หรือยอมไปช่วยพวกข้าเดี๋ยวพวกข้าให้รางวัลแน่หรือใบ้ตอบตกลงทันทีแล้วรีบวิ่งแจ้นกลับไปที่เรือนสักพักก็วิ่งกลับมาพร้อมกับแบกตะกร้าขนาดใหญ่ไว้บนหลังวิ่งมาหา2 สาวเจ้าดูสิสงสัยไอ้หรือใบ้นั่นคงจะแรงเยอะหน้าดูเราคงสบายแล้วเหรอวันนี้เมื่อหรือใบ้แบกตะกร้ามาถึงสาวทั้ง2ก็เดินพาไปที่ไร่ของพวกนางและเมื่อไปถึงทั้ง3ก็ต้องตะลึงกับภาพกองข้าวโพดมหึมาที่ถูกหักกองเอาไว้เบื้องหน้าโหป้าเซียข้าวโพดเยอะขนาดนี้แบกกัน3 วันจะหมดไหมเนี่ย ไม่ถึง3 วันหรอกก็เรามีพี่หรือสุดแก่งมาด้วยนี่นะพี่หรือ
พี่หลือจ๋าพี่ช่วยขนกองนี้กลับไปหมดวันนี้นะ สัญญาที่ให้ไว้เมื่อกี้น้องจะแถมให้อีก1 รอบเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นหรือใบถึงกับตาลุกวาว รีบไปกวาดข้าวโพดใส่ตะกร้าขนาดใหญ่ของตนจนล้น และยังปักเรียงข้าวโพดต่อไปจนพูนสูงเสียดฟ้า หรือใบรีบแบกตะกร้าอันหนักอึ้งแล้วออกวิ่งกลับไปที่หมู่บ้านทันที ป้าเสียนั่นคนหรือควายวะน่ะแบกไปได้ยังไง เห็นไหมล่ะข้าบอกแล้วว่าคุ้ม เอ้า พี่หลือ ระวังล้มนะจ๊ะ หรือใบขาเขาสั่นพับๆเหมือนจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แต่พอป้าเสียส่งจูบให้ ขาที่สั่นอยู่ก็หยุดกึกทันทีแล้วเดินฉิวด้วยความเร็วสูงราวกับติดปีก นี่ป้าเสียจะให้รางวัลมันจริงๆเหรอ มันทำงานถวายหัวซะขนาดนี้นะโอ๊ยใครจะไปยอมให้คนใบ้แบบนี้มาแตะตัวกันล่ะ เดี๋ยวถึงบ้านค่อยหาข้ออ้างไล่มันไปก็ได้ ไม่มีอะไรจ้ะพี่หลือข้าบอกว่าพี่น่ะเก่งที่สุดเลยเร็วเข้า เดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะ และเมื่อหรือใบแบกข้าวโพดกลับมาใส่ที่ยุ้งฉางจนเสร็จ เขาเหนื่อยมากรีบปาดเหงื่อและหันมาหาแม่นางทั้งสองเพื่อทวงสัญญา เออพี่หลือจ้าคือว่า ตัวพี่สกปรกขนาดนี้ก็คงให้รางวัลไม่ได้หรอก จะไม่ต้องปาดหรอกมันสกปรกไปถึงเนื้อตัวแล้ว กลับไปอาบน้ำที่บ้านไป หรือใบไม่ยอมแพ้ชี้ไปที่ขาของป้าเสียทำท่าถกกระโปรงขึ้นเพื่อทวงสัญญาจากนางทั้งสอง นี่ไอ้ใบเจ้าคิดจริงๆเหรอว่าป้าเสียสวยระดับนางฟ้าหมู่บ้าน จะยอมลดตัวไปเกลือกกลั้วกับคนใบ้อย่างแกนะก็อย่างที่ไหมหัวพูดนั่นแหละก็แค่พูดเล่นให้เจ้ามีกำลังใจทำงานเฉยๆใครจะไปคิดเหรอว่าเจ้าจะบ้าจี้ทำจริงๆนี่ถามจริงๆเถอะใครเขาจะไปโง่ให้กันแล้วหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองสักบ้างนะอีใบ ประโยคสุดท้ายทำเอาหรือใบหน้าชาไปหมด เขาทั้งเสียใจและคับแค้นใจ ไปกันเถอะป้าเสียเสียเวลาคุยกับมันโอ้แล้วก็ขอบใจนะ ที่แบกข้าวโพดให้ฟรีๆมีคนช่วยเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ สองสาวหัวเราะกันสนุกสนานแล้วเดินกลับบ้านไปอย่างไม่ใยดี ทิ้งให้หรือใบโดดเดี่ยว อยู่กับความโศกเศร้าที่โดนสองสาวหลอกได้ลงคอ หลังจากวันนั้นนางทั้งสองยังคงใช้วิธีเดิม หลอกให้หรือใบช่วยงานหนักครั้งแล้วครั้งเล่าโดยไม่เคยให้สิ่งที่พวกนางสัญญาไว้เลย
จนเวลาผ่านไปนานไหมหัวก็ได้แต่งงานออกไปอยู่กับสามีต่างหมู่บ้านทำให้ป้าเสียนั้นต้องโดดเดี่ยวเพราะไหมหัวคนที่เคยสนิทนั้นไม่อยู่ด้วยแล้ว ไปไหนมาไหนคนเดียวของตายยังไงก็ยังเป็นของตายอยู่วันยังค่ำพี่หรือจ้ะพี่หรือตั้งแต่ไหมหัวแต่งงานไปข้าลำบากมากเลยวันนี้ข้าต้องไปถางหญ้าที่ไร่คนเดียวข้ากลัวข้าทำไม่ไหวพี่ไปช่วยข้าอีกสักครั้งเถอะนะครั้งนี้ข้าสัญญาจริงๆข้าไม่มีใครแล้วข้าจะยอมเป็นของพี่จริงๆนะข้าสาบานเลยหรือใบมองหน้าป้าเสียนิ่งๆเขาจำได้ทุกครั้งที่โดนหลอกแต่สัมผัสที่มือนั้นก็เย้ายวนใจเหลือเกินนะจ๊ะพี่หรือวันนี้ข้าอยู่คนเดียวที่ไร่ไม่มีใครเห็นหรอกนะเมื่อหรือใบตกลงป้าเสียก็เดินนำออกไปอย่างรวดเร็วโดยไม่หันมามองหรือใบเลยเขารีบเดินตามหลังป้าเสียไปวันนั้นหรือใบได้ช่วยป้าเสียทำไร่ทั้งวันจนเย็นจนทั้งสองใกล้จะกลับกันแล้วงานเสร็จไวกว่าที่คิดนั่นเนี่ยข้ากลับก่อนนะหรือใบพ่อแม่รอกินข้าวแล้วล่ะป้าเสียทำท่าจะเดินเลี่ยงออกไปโดยไม่พูดถึงรางวัลเลยท่านใดนั้นหรือใบกลับเดินเข้ามาขวางป้าเสียอย่างรวดเร็วโดยใบหน้าที่เปลี่ยนไปหลบสิหรือข้าจะรีบกลับแล้วอ๋อเรื่องวันน่ะเหรอแหมไว้ข่าวหน้านะวันนี้ข้าปวดท้องน่ะไม่สะดวกจริงๆป้าเสียพยายามเบียดตัวหนีไปทางซ้ายแต่ร่างของหลินใบก็ขยับตามมาบังเอาไว้ไม่ให้นางไปไหนสายตาของหลือใบมองป้าเสียตั้งแต่หัวจรดเท้านี่หลีกไปนะไอ้ใบข้าบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีสิคิดว่าข้าจะเอาคนอย่างแกจริงๆเหรอ ฝันไปเถอะป้าเสียผลักอกหลือใบไปเต็มแรงแต่ทว่าตัวของหลือใบไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวได้จังหวะหลือใบก็รีบจับตัวนางไว้ทันทีโอ๊ยเจ็บนะปล่อยข้าบอกให้ปล่อยไงล่ะหลือใบดึงตัวป้าเสียเข้ามาประชิดตนใบหน้าเต็มไปด้วยความหลงไหลในเรือนร่างของนางลมหายใจของหลือใบเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆไม่นะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าด้วยอย่านะไอ้หลือใบเจ้าอย่านะบริเวณไร่ของป้าเสียแถวนั้นไม่มีไร่ของใครอยู่ใกล้จึงไม่มีใครได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของนางหลือใบรีบกดตัวนางนอนลงกับพื้นทันทีปล่อยข้านะไอ้บ้าไอ้ใบเสียงกรีดร้องของป้าเสียค่อยๆเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมพัดใบข้าวโพดเสียดสีกันหลังจากที่หลือใบได้ล่วงเกินป้าเสียเสร็จแล้วเขาก็รีบแต่งตัวแล้วเดินกลับบ้านไปก่อนโดยทิ้งให้ป้าเสียนั่งร้องไห้โฮอยู่คนเดียวนางรับไม่ได้ที่ถูกหลือใบกระทำเช่นนี้ลงไปนางเลยรีบวิ่งกลับมาที่หมู่บ้านแล้วฟ้องเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่ของนางฟังเมื่อพ่อแม่ได้รับรู้เรื่องราวเลยเรียกพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายมาคุยกันในวันรุ่งขึ้นเมื่อเหล่าผู้ใหญ่คุยกันสืบสาวราวเรื่องความเป็นมาถึงได้รู้ความจริงว่าป้าเสียกับไหมหัวนั้น
เป็นคนที่ไปหลอกล่อหรือใบ้อยู่หลายครั้ง มันก็ไม่ใช่เกิดจากลูกข้าซะทีเดียว มันก็เกิดจากลูกสาวของพวกท่านที่ไปหลอกคนใบ้อย่างไอ้หรือเกิดมีน้ำใจขึ้นมา มันก็ทำเช่นนี้แหละ ถ้าลูกสาวพวกท่านไม่ได้ไปหลอกลูกข้าตั้งแต่แรกก็ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอก เมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้แล้วฝั่งพ่อแม่ป้าเสียเลยยื่นคำขาดให้หลือใบชดใช้เป็นเงินก็พอ แล้วเรื่องทุกอย่างก็จบลง จะให้พวกข้าชดใช้เปล่าๆมันก็คงไม่ได้ เพราะมันก็ไม่ได้เกิดจากเจ้าหรือซะทีเดียว เมื่อมันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้แล้ว ก็ให้ป้าเสียมาแต่งกับเหลือลูกข้า แล้วพวกข้าจะจ่ายค่าสินสอดให้ เมื่อป้าเสียได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ฝั่งพ่อแม่ป้าเสียได้พูดคุยและปรึกษากัน จึงตกลงกันว่าให้ป้าเสียนั้นไปแต่งกับหลือใบ แม่ป้าเสียเลยเรียกป้าเสียออกไปคุยกัน2 คนนอกเรือน ป้าเสียเจ้าไปแต่งงานกับหรือใบ้เถอะนะ ในเมื่อเรื่องมันเป็นเช่นนี้แล้ว ไม่รู้ว่าเจ้าจะตั้งท้องหรือเปล่า ถ้าตั้งท้องขึ้นมา เจ้าจะไม่ได้ที่ซุกหัวนอนเอานะ เจ้าไปแต่งงานกับหรือใบ้เจ้าจะได้มีที่อยู่ ท่านแม่ก็ไม่อยากแต่งกับไอ้หรือใบ้ข้าไม่ชอบเขาข้ารับไม่ได้ข้าใช้ชีวิตอยู่กับมันไม่ได้หรอกท่านแม่ช่วยข้าด้วย ลูกแม่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเจ้าอย่างไร เหตุมันก็เกิดเพราะตัวเจ้าเองเจ้าไปแต่งงานกับหรือใบ้เถอะหากไม่ท้องก็แล้วไปแต่ถ้าท้องขึ้นมาเจ้ารอคลอดเสร็จเจ้าจะหย่าไม่อยู่กับหรือใบ้ก็แล้วแต่เจ้าค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้เจ้าน่ะไปแต่งงานกับมันซะให้มีที่ซุกหัวนอนก่อน ตามธรรมเนียมโบราณของชาวม้งแล้วหากหญิงสาวสกุลหยางตั้งท้องขึ้นมาโดยไร้พ่อจะไม่สามารถก้าวเท้าเข้ามาอยู่ในเรือนของพ่อแม่ได้อีกแล้ว นอกจากจะมีสามีและแต่งเข้าสกุลอื่นก่อนถึงจะกลับเข้าเรือนพ่อแม่ได้และอีกอย่างถ้าป้าเสียไม่ยอมแต่งเรื่องนี้ก็จะจบลงฟรีๆโดยที่พ่อแม่ป้าเสียจะไม่ได้อะไรเลยแถมลูกสาวยังเสียหายอีกหนทางที่ให้ป้าเสียนั้นไปแต่งกับหลือใบจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดได้ทั้งเงินและที่ซุกหัวนอนป้าเสียเหมือนหมดหนทางเลยจำใจตกลงไปแต่งงานกับหลือใบโดยหมายมั่นปั้นมือว่ารอเวลาคลอดลูกเสร็จเมื่อไหร่ตนจะขอหย่าทันทีชีวิตหลังแต่งงานของป้าเสียเต็มไปด้วยความอึดอัดนางไม่ยอมพูดดีกับหลือใบไม่ยอมทำงานบ้านเอาแต่นั่งหน้าบูดบึงแต่หลือใบกลับไม่เคยโกรธเขาตื่นตั้งแต่เช้ามืดไปทำไร่คนเดียวหาบน้ำผ้าฟืนและกลับมาพร้อมของกินดีๆเสมอ โอ๊ยข้าอยากกินมะกอกป่ะเปรี้ยวๆฝาดๆนี่ไอ้ใบยืนเบ้อหยุดได้ข้าอยากกินมะกอกป่าที่อยู่บนหน้าผาท้ายดอยนู่นไปหามาให้ข้าหน่อยสิ ในใจป้าเสียคิดแกล้งเล่นๆเพราะหน้าผานั้นสูงชันและอันตรายมากใครจะกล้าปีนเขาคว้ามีดและวิ่งหายลับไปในป่าทันทีหรือใบยังไม่กลับมาป้าเสียเริ่มกระวนกระวายใจทำไมป่านนี้ยังไม่มาอีกหรือว่าตกเขาตายไปแล้วถ้าตายก็ดีสิข้าจะได้เป็นอิสระแต่ว่าท่านใดนั้นร่างสะบักสะบอมของหลือใบก็เดินกระเพลกเข้ามาที่หน้าบ้านเนื้อตัวมอมแมมรอยแผลเต็มตัวไปหมดแต่ในมือของเขากำมะกอกป่าห่อใหญ่กลับมาด้วย
ป้าเสียรับห่อมะกอกมา นางมองแผลตามตัวของหลือใบแล้วเงยหน้ามองรอยยิ้มซื่อๆนั้นก่อนจะสะอื้นจุกขึ้นมาที่คอแต่นางรีบหันหลังกลบเกลื่อน ก็แค่เนี้ยไปล้างตัวซะสิสกปรกจะตาย ป้าเสียแอบเช็ดน้ำตาเงียบๆนี่เป็นครั้งแรกที่นางรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้รักนางมากกว่าชีวิตตัวเอง เวลาผ่านไปป้าเสียคลอดลูกชายหน้าตาน่ารักร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงและที่สำคัญร้องเสียงดังลั่นทุ่งนางคิดจะหนีกลับไปหย่าขาดกับหลือใบแต่นางก็ยังเป็นห่วงลูกน้อยของนางเลยตัดสินใจอยู่ต่ออีกหน่อยหลายปีให้หลังเด็กชายตัวน้อยวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านพูดจาเจ้ยแจ้วชัดถ้อยชัดคำหลือใบนั่งมองลูกด้วยสายตาเปี่ยมสุขแต่ทว่าป้าเสียนั้นกลับไม่มีความสุขเลยวันนั้นป้าเสียก็ตัดสินใจเด็ดขาดอีกครั้งนางเก็บของเตรียมหนีกลับไปที่เรือนของพ่อและแม่ทันทีท่านแม่ลูกข้าโตแล้วข้าทนอยู่กับคนใบ้มานานพอแล้วข้าไม่อยากอยู่กับมันแล้วข้าอยากไปหาสามีใหม่ที่ดีกว่านี้ แม่ป้าเสียถอนหายใจยาวนางเดินมาจับไหล่ลูกสาวแล้วมองตาอย่างจริงจังเสียเอ้ยเจ้าลองตรองดูให้ดีๆนะจริงอยู่ที่มันเป็นใบแต่มันเคยตบตีเจ้าหรือเปล่ามันเคยให้เจ้าอดอยากไหมงานหนักในไร่เจ้าแทบไม่ได้แตะเลยใช่ไหมล่ะแล้วเจ้าคิดดูถ้าเจ้าหย่าตอนนี้เจ้าก็จะเป็นแม่ไม้ผู้ชายดีๆที่ไหนเขาจะมาเอาเจ้าไปเป็นเมียเอกอย่างดีเจ้าก็เป็นได้แค่เมียน้อยมีเก็บเขาเจ้าจะทิ้งเพชรในตมที่ยอมตายแทนเจ้าได้เพื่อไปหาก้อนกรวดที่มีดีแค่คำพูดหวานหูแต่ไม่จริงใจงั้นหรือคำพูดของแม่เหมือนน้ำเย็นสาดเข้าหน้าป้าเสียยืนนิ่งน้ำตาไหลภาพความดีของหลือใบตลอดหลายปีที่ผ่านมาย้อนเข้ามาในหัวสายตาที่มองนางเหมือนนางสวยที่สุดในโลกเสมอป้าเสียเดินคอตกกลับมาที่บ้านป้าเสียมองหน้าสามีนางวางห่อผ้าลงแล้วเดินเข้าไปหาเขาพี่หลือข้ากลับมาแล้วนางเอื้อมมือไปเช็ดเหงื่อที่หน้าผากให้เขาเป็นครั้งแรกสัมผัสที่อ่อนโยนนั้นทำให้หลือใบชะงักต่อไปนี้ข้าจะไม่ไปไหนอีกแล้วเรามาอยู่ด้วยกันเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเถอะนะหลือใบเบิกตากว้างน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาเขาพยักหน้ารัวๆแล้วดึงป้าเสียและลูกชายเข้ามากอดไว้แน่น
ยามเย็นวันหนึ่งพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินสองพี่น้องรูปงามประจำหมู่บ้านไหมหัวผู้เป็นพี่สาวและไหมหลี่ผู้เป็นน้องสาวทั้งสองกำลังแบกตะกร้าไม้ไผ่เดินออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าไปกระท่อมกลางไร่เพื่อทำหน้าที่ต้อนไก่เข้าเหลาและนอนเฝ้าไร่ตามคำสั่งของผู้เป็นพ่อระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินลัดเลาะไปตามทางก็บังเอิญเดินสวนกับชายหนุ่ม2 คนคือตั๋วและหลือ2 เพื่อนสีจอมกะล่อนประจำหมู่บ้านผู้ซึ่งแอบหมายปอง2 พี่น้องคู่นี้มาเนิ่นนานแต่โดยหน้าตาที่แสนจะธรรมดาค่อนไปทางขี้เหร่แถมยังชอบเล่นมุกเสี่ยวๆพวกเขาจึงไม่ใช่ชายหนุ่มในอุดมคติของไหมหัวและไหมหลี่เลยแม้แต่น้อยโอ้โหวันนี้ฟ้าชักมืดเร็วนักเพราะพระอาทิตย์2 ดวงมาเดินอยู่ตรงนี้นี่เองจะไปไหนกันจ้าแม่นางทั้งสองจะให้พี่ตั๋วกับพี่หรือเดินไปส่งไหมจ้า เลิกเล่นเถอะตัวข้ากับน้องกำลังจะรีบไปเฝ้าไก่ที่ไร่หลีกทางไปเสียทีเกะกะสายตายิ่งนัก โหยไปนอนเฝ้าไก่ที่ไร่กันแค่2 คนพี่น้องกลางป่ากลางเขามันอันตรายนะจ๊ะน้องไหมหลีเอาอย่างนี้ไหมคืนนี้เดี๋ยวพี่2 คนจะเสียสละอาสาไปนอนเป็นเพื่อนเฝ้ากระท่อมให้ดีหรือไม่ ไม่จำเป็นหรอกพวกข้าดูแลตัวเองได้ไม่ต้องรบกวนพวกท่านหรอกนะ โธ่อย่าใจดำนักเลย อากาศกลางคืนมันหนาวนะจ๊ะมีพี่2 คนไปอยู่ใกล้ๆรับรองอุ่นใจกว่ากองไฟเสียอีกนะจ๊ะ Nope ยอมให้พี่เถอะนะ ข้าบอกไม่ต้องมาไงถึงพวกเจ้าดันด้นตามไปข้าก็ไม่ยอมเปิดประตูรับอยู่ดีแล้วก็ไม่คุยกับพวกเจ้าให้เปลืองน้ำลายหรอกกลับบ้านไป2 สาวสะบัดหน้าพรืดเดินจากไปอย่างไม่ใยดีทิ้งให้ตั๋วและหลือยืนมองตามหลังหญิงงามไปด้วยความเสียดายและเสียหน้าตกดึกคืนนั้นบรรยากาศกลางป่าเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรดังแว่วมาเป็นระยะที่กระท่อมกลางไร่2 พี่น้องไหมหัวและไหมหลี่เตรียมจะนอนพักผ่อนทว่าเสียงฝีเท้าซวบซาบก็ดังขึ้นหน้ากระท่อมตามมาด้วยเสียงเคาะฝาไม้ไผ่เบาๆตั๋วและหลือ2 เพื่อนสีใจกล้าหน้าทนเดินทางฝ่าความมืดมาถึงกระท่อมของ2 สาวจนได้ สวัสดีจ้าแม่นางไหมหัวคนงามแม่นางไหมหลี่คนสวยหลับกันหรือยังจ๊ะนี่พี่ตั๋วกับพี่หรือสุดหล่อเองนะจ๊ะอุตส่าห์ดันด้นฝ่าน้ำค้างมาเป็นเพื่อนพวกเจ้าแล้วนะจ๊ะ โอ๊ยข้าเพิ่งจะล้มตัวลงนอนพวกเจ้าก็มากวนใจข้าอีกแล้วใครจะให้พวกเจ้ามาฮะกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะข้าจะนอน โถแม่นางไหมหัวอย่าเพิ่งใจร้อนสิจ๊ะพวกพี่อุตส่าห์เดินข้ามน้ำมาตั้งไกลหิวก็หิวหนาวก็หนาวเปิดประตูรับพวกพี่เข้าไปผิงไฟสักพักก็ยังดีนะหรือจะให้พี่ร้องเพลงกล่อมพวกเจ้าหลับก็ได้นะเอ้า1 2 3หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะเสียงอย่างกับควายออกลูกขืนเจ้าร้องข้ากับพี่ได้ฝันร้ายไปทั้งคืนแน่เฮ้ยถอยไปให้ห่างจากกระท่อมพวกข้าเลยนะ เฮ้ยน้องไหมหลีจ๋าอย่าเพิ่งใจดำสิจ้าแม่พวกพี่หวังดีจริงๆนะจ๊ะขืนปล่อยพวกพี่ไว้ข้างนอกเสือข้าบไปกินเนี่ยพวกเจ้าจะเสียดายชายรูปงามแบบพวกพี่นะจ๊ะ เสือเหรอ เสือมันคงจะเลือกกินหรอกหน้าตาอย่างพวกเจ้าน่ะแค่เสือเห็นก็ยังวิ่งหนีเลยมั้งเลิกพามแล้วใส่หัวกลับบ้านไปได้แล้วถ้าขืนยังตื้ออยู่อีกข้าจะเอาฟืนปาหัวพวกเจ้าให้แตกเลยคอยดูสิ เฮ้ยนางเอาจริงว่ะเอาไงดีวะ ถอยก่อนดีกว่าว่ะขืนอยู่ต่อเนี่ยมีหวังโดนฟืนเจาะหัวแตกแน่ๆเลย 2 เพื่อนสีสบตากันอย่างถอดใจก่อนจะจำใจหมุนตัวเดินคอตกกลับไปตามทางเดินอย่างสิ้นหวังปล่อยให้2 สาวนอนหลับอย่างสบายใจในกระท่อม
ตัวและหลือเดินคอตกกลับหมู่บ้านท่ามกลางความมืดมิด หุ้ยเฮ้ยนกอีกตามเคยอะนางสองพี่น้องเนี่ยใจแข็งชะมัดตื้อเท่าไหร่ก็ไม่ยอมใจอ่อนทำยังไงดีวะตัว อืม คนอย่างข้านะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ในเมื่อตื้อดีๆไม่ชอบ มันก็ต้องใช้แผนการกันหน่อย แผนอะไรของเจ้าวะ เอาไว้พรุ่งนี้เจ้าค่อยรู้ คืนบอกตอนเนี้ยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น คืนต่อมาสองพี่น้องไหมหัวและไหมหลี่มานอนเฝ้าไก่ที่กระท่อมกลางไร่ตามปกติ เอาละหรือ เจ้าซ้อมทำเสียงเสือให้ข้าฟังหน่อยสิ เอาให้เนียนที่สุดเลยนะเว้ย โอ้แฮ่ฮกฮกเอ้ยมาฮกเมียวเมียวฮก โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย นั่นมันเสียงหมาผสมแมวแล้วเว้ย ทำเสียงให้มันน่ากลัวกว่านี้หน่อยสิวะ เอาใหม่ เหรอฮกแฮ่ครอ ค่อยยังชั่วหน่อย จำเสียงนี้ไว้ให้ดีนะเว้ย เดี๋ยวไปถึงท้ายไร่แล้วจัดเต็มเลย ภายในกระท่อมกลางไร่สองพี่น้องไหมหัวและไหมหลี่กำลังนั่งผิงไฟพูดคุยกัน เตรียมตัวจะเข้านอนจู่ๆก็มีเสียงแปลกประหลาดดังแว่วมาจากท้ายไร่ นี่ พี่หัว เมื่อกี้เจ้าได้ยินเสียงอะไรไหมอะข้าก็ได้ยิน ฟังดูคล้ายเสียงเสือนะ แต่คงจะหูฝาดไปเองละมั้ง ป่าแถวนี้ไม่ค่อยมีเสือหรอก ทว่าเสียงคำรามนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงมันชัดเจนและดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พี่หัว เสียงมันใกล้เข้ามาแล้วอะข้ากลัวจังใจะเย็นๆไว้ไหมหลี่เราอยู่ในกระท่อม ปิดประตูแน่นหนาแล้ว มันเข้ามาไม่ได้หรอกใจะเย็นๆนะ ทันใดนั้นเองเสียงขูดขีดและเสียงกระแทกก็ดังสนั่นขึ้นที่ฝาผนังกระท่อมไม้ไผ่กระท่อมสั่นไหวเบาๆสองพี่น้องกรีดร้องลั่นกอดกันกลมด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเสือมันจะพังกระท่อมแล้ว ท่ามกลางความตื่นตระหนกจู่ๆก็มีแสงไฟจากคบเพลิงสาดส่องมาที่หน้ากระท่อมพร้อมกับเสียงผู้ชายตะโกนด่าทอโวยวายดังลั่น ไงเชี่ยวไปให้พ้นนะเว้ยไอเสือบ้า อย่าเข้ามานะเว้ยข้ามีไฟนะเว้ย เอาคบเพลิงไล่ฟาดมาเลยตัวย่าชิว เสียงฝีเท้าวิ่งตึงตังอยู่หน้ากระท่อมตามมาด้วยเสียงเสือคำรามครั้งสุดท้าย ก่อนจะเงียบหายไป แม่นางไหมหัว แม่นางไหมหลี ปลอดภัยกันไหมจ๊ะ พวกข้าไล่เสือไปแล้วนะจ๊ะ พวกเจ้าไม่ต้องกลัวแล้วนะ สองพี่น้องได้ยินเสียงคุ้นเคยก็รีบวิ่งไปเปิดประตูทันที เมื่อเปิดออกไปก็พบกับตัวและหลือยืนหอบแฮกๆอยู่หน้าประตู แต่ที่น่าตกใจก็คือใบหน้าและเสื้อผ้าของทั้งสองเต็มไปด้วยคราบเลือดสีแดงเปรอะเปื้อนไปหมด ตายแล้ว นี่พวกเจ้า เลือดอาบขนาดนี้เชียวหรือรีบเข้ามาข้างในก่อนเร็วเข้าแล้ว สองสาวรีบดึงแขนเพื่อนซีจอมกระล่อนเข้ามาในกระท่อม แล้วรีบปิดประตูลงดานอย่างแน่นหนา ตัวและหลือแกล้งทำตัวอ่อนปวกเปียกแซงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ๆโอ้ยเจ็บจังเลยนะจ๊ะน้องไหมหลีเสือตัวมันใหญ่มากเลยข้าเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้ย
หน้าข้าเลือดออกเยอะไหมจ๊ะแม่นางรู้สึกหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม ทนหน่อยนะตัวข้าจะเช็ดเลือดให้ ขอบใจพวกเจ้ามากนะ ที่เสี่ยงตายมาช่วยพวกข้า ไม่เป็นไรจ้าข้าทนเห็นพวกเจ้าเป็นอันตรายไม่ได้หรอก พอเช็ดหน้าเช็ดตาเสร็จ ตัวก็เริ่มแผนการขั้นต่อไปทันที เขาทำหน้าตื่นตระหนก มองซ้ายมองขวาราวกับหวาดกลัวอะไรบางอย่าง แม่นางตอนที่พวกข้าวิ่งไล่เสือไปข้าหันกลับมามองที่หน้ากระท่อมพวกเจ้าข้าไม่ได้เห็นแค่เสือนะ แล้วเจ้าเห็นอะไรอีกหรือ ข้าเห็นผู้ชายตัวสูงปรีดผิวซีดเซียวยืนหันหลังอยู่หน้ากระท่อมพวกเจ้าด้วยน่ากลัวมากเลยต้องเป็นผีแน่ๆ คำว่าผีทำเอาสองสาวคนลุกสู้ กระเถิบตัวก็ไปเบียดตัวและหรือโดยอัตโนมัติสองหนุ่มจอมกะล่อนสบโอกาส รีบยื่นแขนออกไปโอบไหล่สองสาวไว้ทันที นี่พวกเจ้าจะทำอะไรนะ เอามือออกไปเดี๋ยวนี้นะ นี่มันฉวยโอกาสนี่นะ โธ่แม่นางข้าไม่ได้ฉวยโอกาสนะจ๊ะข้าแค่จะปกป้องพวกเจ้าไง ถ้าพวกเจ้ารังเกียจงั้นเดี๋ยวพวกข้ากลับบ้านตอนนี้เลยก็ได้นะ ตัวทำท่าทีจะลุกขึ้นสองสาวรีบคว้าแขนเสื้อไว้แน่นด้วยความกลัวผีจนขึ้นสมอง เดี๋ยวสิไม่เอานะ อย่าเพิ่งไปนะข้ายอมให้พวกเจ้ากอดก็ได้ แต่อย่าเพิ่งทิ้งพวกข้าไปนะ ได้เลยจ้าคืนนี้พี่สองคนจะเสียสละอาสานอนเฝ้าปกป้องพวกเจ้าเอง เมื่อตกลงกันได้สองสาวก็จัดการปูสาดไม้ไผ่ไว้ที่พื้นกระท่อมให้สองหนุ่มนอน ส่วนพวกนางก็จะขึ้นไปนอนบนแคร่ไม้ไผ่ที่ยกสูงขึ้นมา อ้าวทำไมให้พวกข้านอนพื้นล่ะ พื้นมันเย็นนะ ให้ข้าขึ้นไปนอนเบียดบนแคร่ด้วยขนไม่ได้หรือ อย่ามาได้คืบจะเอาศอกนะตัวข้ายอมให้นอนในกระท่อมก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว ถ้านอนพื้นไม่ได้ ก็เชิญออกไปนอนกับผีข้างนอกนู่นเลยไป นอนพื้นก็ได้จ้ะนอนพื้นก็เย็นสบายดี สองเพื่อนสีจำต้องทิ้งตัวลงนอนบนพื้นกระท่อมอย่างเสียดาย มองขึ้นไปเห็นสองสาวนอนหันหลังให้บนแคร่ได้แต่ถอนหายใจ แต่ก็ยังแอบภูมิใจที่แผนการขั้นแรกสำเร็จไปได้ด้วยดี ทั้งสี่คนนอนหลับพักผ่อนอยู่ภายในกระท่อมจนกระทั่งรุ่งสางสองหนุ่มจึงขอตัวลากลับหมู่บ้านไปสองพี่น้องไหมหัวและไหมหลี่ก็รีบเก็บข้าวของเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความหวาดผวา เมื่อไปถึงเรือนทั้งสองก็รีบนำเรื่องราวสุดระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไปเล่าให้พ่อฟังทันที เสืองั้นหรือเป็นไปไม่ได้หรอกไร่ของเรามันไม่ได้อยู่ลึกเข้าไปในป่าดงดิบเสียหน่อยชาวบ้านแถบนี้ทำไร่ทำนามาเป็น10 ปีไม่เคยมีใครพบเห็นเสือเลยสักคนเดียวไอ้สองคนนั้นมันมาโผล่ตรงนั้นพอดีได้อย่างไรชักจะแปลกๆเสียแล้ว ด้วยความสงสัยพ่อจึงเรียกสองสาวมาสุมหัววางแผนการบางอย่าง เพื่อจับผิดและพิสูจน์ความจริง ตกดึกคืนนั้นไหมหัวและไหมหลี่ก็เดินทางไปนอนเฝ้าไก่ที่กระท่อมกลางไร่กันสองคนตามปกติ เหมือนเช่นทุกคืนที่ผ่านมาทว่าคืนนี้มีแขกพิเศษแอบตามมาซุ่มซ่อนตัวรออยู่ด้วย เวลาผ่านไปจนดึกดื่นเสียงคำรามของเสือก็ดังแว่วมาตามนัด เสียงนั้นค่อยๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาจนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูกระท่อม โอ้แฮ่ข้าเป็นเสือข้าจะกินพวกเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ยไอ้พวกเวทอะไรพวกเอ็งมาหลอกทำบ้าอะไรตรงนี้ฮะอยากตายหรือไง
ลูกหลานบ้านไหนว่าถึงได้กระล่อนแบบนี้ นี่ลูกสาวข้านะไว้ ตัวและหลีสะดุ้งสุดตัว เสียงพ่อตาจอมโหดดังสนั่น ทั้งสองเบิกตากว้างหน้าถอดสี ยืนแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะไว้น้อยบังอาจมาแกล้งลูกสาวของข้าตายซะเถอะ เฮ้ยปืนหนีเร็วหรือ พ่อของสองสาวยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขวัญ ตัวและหลีสติกระเจิง ร้องเสียงหลงก่อนจะหันหลังโกยอ้าว วิ่งหนีป่าราบไม่คิดชีวิต วิ่งเตลิดเข้าป่าหายไปในความมืดทันที รุ่งเช้าวันต่อมา พ่อของสองสาวไม่รอช้า รีบเดินทางไปเรียกญาติผู้ใหญ่ และผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านของตัวและหลือ มาเจรจาเอาเรื่องที่เรือนทันที เมื่อจำนนต่อหลักฐานและพยานสองเพื่อนสีจอมกะล่อนที่พอตกหน้าซีดเผือดก็จำใจต้องยอมรับสภาพผิดแต่โดยดี ผู้หลักผู้ใหญ่จึงตัดสินลงโทษให้ตัวและหลือต้องจ่ายเงินก้อนโตเพื่อเป็นค่าทำขวัญและชดใช้ค่าเสียหายให้กับไหมฮวนและไหมหลี่ฐานที่ทำให้พวกนางต้องตกใจกลัวและเสื่อมเสียเกียรติ หลังจากเคลียร์เรื่องราววุ่นวายและชดใช้ค่าเสียหายกันเสร็จสิ้น คืนต่อมาไหมหัวและไหมหลี่ก็กลับไปทำหน้าที่เฝ้าไก่ที่กระท่อมกลางไร่ตามปกติเหมือนเช่นเคยทว่าด้วยความที่ตัวและหลือเป็นพวกตื้อหน้าทนและยังคงหลงรักสองสาวอย่างหัวปักหัวปั๊มคืนนั้นทั้งสองหนุ่มจึงดันด้นเดินทางมาที่กระท่อมอีกครั้ง แม่นางไหมหัว น้องไหมหลี นี่พวกข้าเองนะ ตัวกับหรือ พวกข้าอยากจะมาขอโทษ ที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะพวกข้าชอบพวกเจ้ามาก อยากใกล้ชิด อยากคุยด้วยจริงๆนะ เปิดประตูให้พวกข้าเข้าไปนั่งคุยด้วยหน่อยเถิดคราวนี้สาบานเลยว่าจะไม่ทำตัวเหลวไหล หรือเล่นพิเรนอะไรอีกแล้ว เฮ้ยนี่พวกเจ้ายังกล้ามาเสนอหน้าอีกเหรอคนกันล่อนข้าไม่เชื่อคำพวกเจ้าหรอก รีบใส่หัวกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกเจ้าอีกแล้ว ใช่กลับไปเลยนะ ถ้าขืนยังตื้ออยู่อีกข้าจะฟ้องท่านพ่ออีกรอบคราวนี้โดนยิงไส้แตกแน่ เมื่อโดนสองสาวด่าและไล่กลับอย่างไม่ใยดี ตัวและหลือก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากมองหน้ากันอย่างจ่อยๆแล้วจำใจหันหลังเดินคอตกกลับไปยังคนสิ้นหวังทว่าหลังจากที่สองหนุ่มเดินห่างออกมาได้เพียงพักเดียวจู่ๆก็มีเสียงดังกึ่งก้องกังวานมาจากทิศทางของกระท่อมสองสาว เฮ้ยตัวเสียงเจ้าทำหรือเปล่าวะ บ้าสิ ข้ายืนอยู่ข้างๆเจ้าเนี่ย สวยแล้ว นั่นมันเสียงของเสือของจริงนี่หว่า แม่นาง เฮ้ยแม่นาง ภายในกระท่อมสองสาวไหมหัวและไหมหลี่กำลังยืนกอดกันกลมร้องไห้ตัวสั่นเทาอยู่มุมห้องบานประตูที่เคยปิดสนิทบัดนี้ถูกพังทลายจนเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่เงาทะมึนของเสือโคร่งร่างยักษ์กำลังคลืบคลานฝ่าซากประตูเข้ามาในกระท่อมเตรียมจะโจรทะยานเข้าตะคุบสองพี่น้องทันใดนั้นเอง หยุดนะเว้ยไอ้เหมียวยักษ์เฮ้ยอย่าแต่ต้องผู้หญิงของข้านะเว้ย อย่ารับไปซะ กระสุนเฉียดหัวเสือโคร่งไปนิดเดียวแต่เสียงปืนที่ดังก้องก็เพียงพอจะทำให้เสือร้ายตกใจสุดขีดมันคำรามลั่นด้วยความหวาดกลัวก่อนจะหันหลังกระโจนหนีตะเลิดเข้าป่าหายไปในความมืดทันทีความเงียบเข้าปกคลุมกระท่อมอีกครั้งสองสาวค่อยๆลืมตาขึ้นมามองดูสองหนุ่มเพื่อนสีที่ยืนหอบแฮกๆอยู่เบื้องหน้าคราวนี้พวกนางรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การล้อเล่นและเสือที่มานั้นเป็นเสือจริงตัวหรือ
มาช่วยพวกข้าเหรอ ไม่เป็นไร พวกเจ้าปลอดภัยก็ดีแล้ว งั้นพวกข้าขอตัวกลับก่อนนะ ไม่กวนแล้วล่ะ สองหนุ่มทำท่าจะหมุนตัวเดินออกไปจากกระท่อมอย่างคนเจียมตัว เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งกลับเลยนะ เกิดคืนนี้ พวกเจ้าอยู่เป็นเพื่อนพวกข้าเถอะนะ ตัวและหลือหันมามองหน้ากัน แทบไม่เชื่อหูตัวเองสองหนุ่มรีบจัดการปิดประตูที่พังโดยการเอาท่อนไม้มาขัดไว้ชั่วคราวให้แน่นหนา คราวนี้ทั้งตัวและหลือกลับไม่ได้แสดงท่าทีฉวยโอกาสกระล่อนหรือพุ่งเข้าไปขอกอดเหมือนครั้งก่อนทั้งคู่นั่งตัวเกร็งเรียบร้อยอยู่อีกฝั่งของกองไฟ พวกเจ้านอนเถอะจ้าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกข้าจะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ สองสาวมองหน้ากันแล้วอมยิ้มบางๆไหมหัวหยิบผ้าผืนเล็กขึ้นมาแล้วค่อยๆขยับตัวกระเถิบเข้าไปใกล้ๆตัวส่วนไหมหลี่ก็ขยับเข้าไปใกล้ๆหลือ นี่ ขอบใจเจ้ามากนะ ที่เสี่ยงตายกลับมาช่วยพวกข้านะ ขอบใจเจ้าเหมือนกันนะ หรือสองหนุ่มนั่งตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงราวกับตีกลองรบมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งผู้เป็นสามีนามว่าเช่งทั้งสองอายุราวๆ20 ปลายๆแต่งงานกันมาได้ 3-4 ปี และมีลูกสาวตัวเล็กคนหนึ่งเช่งนั้นเป็นคนรักภรรยาและลูกเขาตื่นแต่เช้าพาภรรยาและลูกไปทำไร่ทุกวันอย่างขยันขันแข็งแต่ทว่าพอตกเย็นเช่งกลับกลายเป็นชายขี้เหล้าทุกๆคืนเขาจะต้องไปหาเหล้ากินให้ได้ไม่ว่าจะตามเรือนชาวบ้านหรือเรือนไหนที่มีงานเช่งจะต้องไปร่วมวงกินเหล้าไม่เคยขาด เชงเจ้าจะไปไหนอีก เมียจ๋า ข้าจะไปช่วยลุงทำพิธีก่อนนะ เห็นว่าลูกสาวแกไม่สบายนะ เลยให้หมอผีมาทำพิธีดู เจ้านี่นะ ต้องมีงานให้เจ้าได้ไปกินเหล้าทุกคืนตลอดเลย ไม่ต้องไปแล้ว ไปเจ้าก็ไปกินแต่เหล้าไม่ได้ไปช่วยทำอะไรหรอก เอาหน้าเมียข้าจะไม่กินเหล้าเยอะแล้วนะนี่ญาติทั้งนั้นเลยนะ และอีกอย่างข้าก็แค่อยากจะไปช่วยเขาสักหน่อยนะ จะไปก็ไปเถอะข้าบอกอะไรก็ไม่ฟัง กินไปเลยนะกินไปเลยกินเยอะๆเหล้านะกินเข้าไป เดี๋ยวตายขึ้นมาข้าก็แค่หาผัวใหม่ แค่นั้นแหละ ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกเมียจ๋า งั้นข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเจ้าทำธุระอะไรเสร็จ ก็ตามมาแล้วกันนะ พูดจบเช่งก็เดินมุ่งหน้าไปที่เรือนของลุงทันทีเมื่อหมอผีทำพิธีกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยเหล่าพ่อบ้านทั้งหลายก็มานั่งล้อมวงตั้งวงกินเหล้ากันตามระเบียบ เอามาคืนนี้พวกเรามาดื่มให้หนำใจกันเถอะ ทุกคนดื่มกันไปเรื่อยๆจนดึกดื่นหลายๆคนเริ่มเมาไม้พับไปแต่ยังคงเหลือเช่งกับชาวบ้านอีก 2-3 คนที่ยังคอแข็งไม่เมา โถ่เอ้ย นี่มันเหล้าหรือน้ำเปล่าวะเนี่ยข้ากินไปตั้งหลายจอกแล้วยังไม่เมาเลยอะไม่มีใครมีเหล้าที่ดีกว่านี้แล้วเหรอวะข้าอยากลิ้มลองจังว่ามันจะเป็นยังไงอะ เช่งเจ้าอยากดื่มหรือ วันก่อนข้าเพิ่งไปหาน้องเขยมา น้องเขยให้เหล้าไหหนึ่งติดมือมาด้วย เป็นเหล้าหมักข้าวโพดสูตรพิเศษของข้าเอง
เข้มข้นสุดๆ กินจอกเดียว ว่ากันว่าหลับยาวไป3 วันเลยนะเว้ย โหขนาดนั้นเชียวเหรองั้นเจ้าก็ไปเอามาให้พวกข้าลองหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไงอะจะน่าสมคำร่ำลือหรือเปล่าเด้อ งั้นพวกเจ้ารอเดี๋ยวนะ ข้าจะไปเอามาให้ พูดจบหวาก่อก็ลุกขึ้นเดินโซเซกลับไปที่เรือนของตน สักพักเขาก็เดินกลับมาพร้อมกับอุ้มเหล้าไหหนึ่งไว้ในมือ นี่ไงเหล้าไหที่ข้าบอก มันแรงมากนะเว้ย มา เดี๋ยวข้าเปิดให้ดูหวาก่อค่อยๆเปิดผ่าไหเหล้านั้นออก แล้วก้มลงสูดดม กลิ่นนี่มันแรงมากเลยว่ะ กินเข้าไปจอกเดียว มีหวังตายแน่ พูดจบหวาก่อก็เทเหล้าใส่แก้ว แล้วลองสาดเหล้าบางส่วน ลงไปในกองไฟตรงกลางวง โอ้โหเรานี่มันของจริงนี่หว่าเอามาเร็วรีบเทให้พวกเราดื่มกันเลย หวาก่อจัดการเทแบ่งเหล้าใส่จอก แจกจ่ายให้กับทุกคนในวง มาพวกเรามาดื่มพร้อมกันเถอะอึกเดียวให้หมดจอกเลยนะเว้ย ทุกคนยกจอกขึ้นดื่มรวดเดียวจนหมด หลังจากนั้นไม่นาน บางคนก็เมาจนสลบคุกขาที่ บางคนก็เริ่มเมาแอจนกินต่อไม่ไหว บางคนถึงกับอ้วกพุ่งออกมาอย่างทันที แต่ทว่าสำหรับเชงเขากลับนั่งนิ่งเฉยๆ ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลย โถ่เอ้ยทำไมพวกเจ้าอ่อนกันจังวะจอกเดียวก็แพ้กันหมดแล้วอะลุกขึ้นมามาต่อกันเร็วมาต่อกันข้ายังไหวอยู่นะฮะชิวๆเลยเนี่ย ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะ เอ้ยเอามาอีก เฮ้ยเชงเจ้านะพอได้แล้วข้าคิดว่าเจ้าอย่ากินอีกเลยดีกว่าเหล้านี่มันไม่ธรรมดา มันแรงมากนะ เหล้าแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเว้ยมันไม่ทำให้ข้าตายหรอกนะ เช่งไม่ฟังเสียงห้ามปราม เขาเอื้อมมือไปหยิบไหเหล้านั้นมา ยกขึ้นกระดกเพียวๆ เขาซดดื่มจนเหล้าหมดเกลี้ยงไห ชาวบ้านที่เหลืออยู่ในวงต่างก็มองด้วยอาการเมาหมาย ต่างคนต่างคิดว่า เช่งคงจะแค่เมาหนักและหลับไปเท่านั้น เลยปล่อยให้เช่งนอนสลบอยู่ตรงนั้นตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าภรรยาตื่นขึ้นมา แต่กลับไม่เห็นสามีกลับมาที่เรือน ไอ้ขี้เหล้านั่นน่ะ เมื่อวานต้องกินเยอะแค่ไหนกันเชียวใหญ่เช้าป่านนี้แล้ว ยังไม่กลับมาอีกอ่ะเฮ้ย ด้วยความหงุดหงิดภรรยาของเช่งจึงเดินตามไปที่เรือนของลุง เมื่อไปถึงก็เห็นสภาพชาวบ้านบางคน นอนสลบสลายกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นบริเวณนั้น และนางก็เหลือบไปเห็นร่างของเช่ง นอนนิ่งสนิทอยู่บนพื้นเช่นกัน เชงตื่นเดี๋ยวนี้สายแล้วนะ ตื่นเร็วเข้า เราจะไปทำไร่กันแล้ว ตื่นสิอุ๊ย ภรรยาออกแรงขยับร่างของเช่งไปมา แต่เขากลับนอนนิ่งเฉยไม่ยอมตื่นขึ้นมา นางเลยลองยื่นมือไปจับชีพจรที่ข้อมือของเช่งดูทันใดนั้นก็ทำให้นางตกใจสุดขีดชีพจรของเช่งนั้นหยุดเต้นไปแล้ว ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย เชงเป็นอะไรไปไม่รู้ เชงไม่หายใจแล้ว เสียงร้
ร้องโวยวายทำให้เหล่าชาวบ้านในเรือนทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาดูด้วยความสลึมสลือความเมายังไม่ทันส่างดีชายชราผู้มีอายุคนหนึ่งจึงค่อยๆขยับร่างเข้าไปดูร่างของเชงแล้วเอื้อมมือไปจับดูชีพจร โอ้เสียใจด้วยนะลูกสะใภ้เจงคงกินเหล้าเยอะไปนะตอนนี้เจงไม่มีชีพจรแล้วล่ะเจงคงไม่อยู่กับพวกเราแล้ว เชงไม่จริงใช่ไหมท่านพี่ท่านตื่นขึ้นมานะท่านอย่าทิ้งข้าไปแบบนี้แล้วข้าจะอยู่อย่างไรแล้วถ้าไม่มีท่านตื่นขึ้นมานะข้าบอกแล้วไงว่าอย่ากินเหล้าเยอะนะยายท่านถึงไม่เชื่อฟังกันเลยอะถึงท่านจะเป็นคนขี้เหล้าเมาไม้แต่ข้าก็รักท่านนะ ภรรยาของเชงกอดร่างสามีร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญด้วยความโศกเศร้ากับการจากไปอย่างกระทันหันทุกๆคนในหมู่บ้านต่างปักใจเชื่อกันว่าเชงกินเหล้าหนักจนเสียชีวิตไปแล้วชาวบ้านจึงช่วยกันจัดพิธีศพให้เชงตามประเพณีเวลาล่วงเลยผ่านไปแล้ว3 วันร่างของเชงกลับยังคงสภาพเหมือนเดิมทุกประการไม่ซีดเซียวไม่คล้ำดำและไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าเสียเลยแม้แต่น้อยซึ่งดูผิดปกติเอามากๆแต่เมื่อเหล่าชาวบ้านหลายๆคนผลัดกันไปลองจับชีพจรของเช่งดูอีกครั้งต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีชีพจรแล้วจริงๆในที่สุดทุกๆคนเลยจำใจต้องช่วยกันแบกร่างไร้วิญญาณของเช่งมุ่งไปทำพิธีศพที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านหลังจากที่ทุกคนช่วยกันฝังร่างของเช่งจนเสร็จและพากันแยกย้ายกลับกันหมดเวลาล่วงเลยจนถึงตอนเย็นจู่ๆเช่งก็เริ่มรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแต่ทว่ารอบกายเขากลับมืดสนิทจนมองอะไรไม่เห็นเขารู้สึกอึดอัดร้อนอบอ้าวและหายใจไม่ออกที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเมียจ๋าเจ้าอยู่ไหนช่วยมาหาข้าหน่อย เช่งพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ใช้มือคลำเปะปะไปรอบๆตัวมือของเขาปัดไปโดนผนังแคบๆพอคลำไปด้านบนก็พบว่ามีแผ่นไม้กระดานปิดเอาไว้อยู่ อย่าหรือว่าเราจะตายไปแล้ววะที่นี่มันแค่เหมือนกับข้านอนอยู่ในโรงศพเลยหรือว่าแต่ข้าเพิ่งฟื้นขึ้นมาข้ายังไม่ตายนี่บ้าเอ้ย เช่งพยายามใช้มือดันและตีนถีบอย่างสุดแรงโชคดีที่วันนั้นชาวบ้านต่างก็เมาหมายและขี้เกียจเลยไม่ได้ขุดหลุมฝังศพของเช่งให้ลึกมากนักเพียงแค่ฝังกลบดินไว้ตื้นๆเท่านั้นเช่งใช้แรงถีบอัดจนฝาโลงเปิดอ้าออกในที่สุดเขาก็ได้พบกับแสงสว่างอีกครั้งเช่งตะเกียกตะกายลุกพรวดขึ้นมาจากโลงศพร่างกายอิดโรยและหิวโหยเขามองซ้ายมองขวาไปรอบๆหลุมศพของตนเองโถ่เฮ้ยไม่ใช่ว่าข้าเมาจนหลับไปแล้วชาวบ้านนึกว่าข้าตายเลยแบกข้ามาฝังไว้ที่นี่หรอกนะโอ้ยแต่ตอนนี้ข้าหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วอะ เช่งรีบเดินกลับมาที่หมู่บ้านเขาเดินมาเรื่อยๆจนถึงหน้าเรือนของตนเองทว่าสิ่งที่เขาเห็นคือภรรยาของเขากำลังแต่งตัวสวยเช้งแต่งหน้าทาปากแดงฉ่ำสวมชุดสวยเซ็กซี่จัดเต็มยศเชงจะตายไปแล้วก็ไปสบายเถอะนะ
อย่ากลับมาหลอกหลอนข้ากับลูกเลยช่วยด้วยผีเชงมาหลอกข้า ผีบ้าอะไรของเจ้ากัน ข้ายังไม่ตาย ข้าคือคนเว้ย แล้ว เจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย เจ้าแต่งตัวเต็มยศขนาดนั้น เจ้าจะไปไหนฮะ ก็ข้าบอกให้เจ้าเลิกกินเหล้า เจ้าก็ไม่ยอมเลิกสักที ข้านึกว่าเจ้าตายไปแล้ว ข้าก็เลยจะออกไปหาผัวใหม่ยังไงล่ะ ข้าจะไปหาผัวที่ไม่กินเหล้า ผัวที่หล่อๆ ผัวที่หุ่นดีอะ เฮ้ย หยุดเลยนะ เดี๋ยวเจ้าจะโดน ข้าเพิ่งตายไปไม่ถึงวัน เจ้านี่พร้อมจะหาผัวใหม่แล้วเหรอ เจ้าจะโดนเดี๋ยวนี้ละ พูดจบ เชงก็รีบคว้าท่อนไม้แถวนั้น ง้างมือเตรียมจะเข้าไปตีภรรยา ภรรยาเห็นท่าไม่ดี จึงรีบลุกขึ้นวิ่งหนีสุดฝีเท้า ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าที ไอ้เชงมันจะตีข้า ชาวบ้านต่างได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงหันมามองเป็นตาเดียวกัน ภาพที่เห็นคือร่างของเชงกำลังถือท่อนไม้วิ่งไล่หวดภรรยาของตนไปทั่วหมู่บ้าน ผีไอ้เชงทุกคนหนีเร็ว ไอ้เชงมันลุกขึ้นมาจากหลุมไล่กัดภรรยาของมันแล้ว